นี่เป็นเรือลากปูครับผมโอ้ยได้เจอสักทีได้เจอแล้วครับนี่มาจากภูเก็ตมาเพื่อการนี้เลยแม่น้ำเจ้าพระยาอยากมาดูเรือเทอร์โบลูกใหญ่มากทุกคนไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่อง6 ล้อหรือว่าเครื่องกระบะเนี่ย
อร์โบลูกใหญ่มากทุกคนไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่อง6 ล้อหรือว่าเครื่องกระบะเนี่ยลูกใหญ่จริงๆนะเทอร์โบยิ่งอินเตอร์คูลเลอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับเป็นเรือลากปูครับผมโอ้ยได้เจอสักทีได้เจอแล้วครับนี่มาจากภูเก็ตมาเพื่อการนี้เลยแม่น้ำเจ้าพระยาอยากมาดูเรือลากปูแบบตัวเป็นๆแบบนี้เรือมาสร้างด้วยประตูต่อสีเลี้ยงครับลงเรือด้านนี้นะเรือจะจอดด้านล่างครับตรงนี้นะลงนะทางลงล่างครับเข้ามาลงเรือที่เราไม่ต้องมาต่อสายสีนะครับลงเรือนะเรือจะจอดด้านล่างครับ
ผมต้มน้ำตัวละ16 บาทนะครับสุดสายน้ำต้นน้ำตัวละนะครับผมต้มน้ำร้านซื้อตัวละ16 บาทนะครับเดินตัวลงมาได้เนี่ยตลาดสมุทรศรีราชวังสามพันครับ